Hi Blink, I am Natasha and welcome back to Choose to Shine channel. Today I'm gonna take you all to learn English through this conversation because I see so many interesting words here, so I decided to teach you guys some of them. So I hope this is useful for you all, and let's get started from this scene. And we used to fight like a lot. โอเคในซีนนี้นะคะลิซ่าเธอได้พูดว่า and we used to fight a lot นะคะ used to ตรงนี้นะคะมันจะแปลว่าเคยชินเคยคุ้นเคยกับนะคะซึ่งเป็นอีเดียมนะคะแล้วทีนี้เนี่ยนาตาชาก็ไปหาข้อมูลมาค่ะคำว่า used to กับ be used to มันต่างกันยังไงนะคะคือตรงนี้เลยค่ะ used to เนี่ยแปลว่าเคยนะคะเช่น I used to smoke ฉันเคยสูบบุหรี่นะแต่ว่าตอนนี้คือเลิกไปแล้วส่วนคำว่า be used to นะคะก็จะแปลว่าเคยชินแต่ว่าเราก็ต้องตามหลังด้วยคำนามหรือว่ากริยาที่เติม ing นะคะนาตาชาขอยกตัวอย่างประโยคนะคะเช่น I am used to getting up early ฉันเคยชินกับการตื่นนอนแต่เช้าหรือไม่ก็ I am used to having breakfast at 10 a.m. ฉันเคยชินกับการทานอาหารเช้าตอน 10 โมงเช้าอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะ Every single day, like I have to oh Rosie, can you just stop? ตรงนี้ค่ะลิซ่าเธอได้พูดว่า every single day ซึ่ง every day กับ every single day มันต่างกันยังไงนะคะนาตาชาขออธิบายอย่างนี้ค่ะ every day เนี่ยมันแปลว่าทุกวันนะคะพอเราใส่คำว่า single เข้าไปนะคะมันเหมือนเป็นการเน้นย้ำว่าผู้พูดเนี่ยไม่อยากให้ขาดแม้แต่วันเดียวอะไรมานี้เนี่ยอย่างเช่นI miss you every day ฉันคิดถึงเธอทุกวันแต่ว่าถ้าหากว่าเราใส่ single เข้าไป I miss you every single day ก็จะแปลว่าไม่มีวันไหนเลยที่ฉันไม่คิดถึงเธอนะคะเหมือนอยากจะย้ำว่าคิดถึงมากๆจริงๆนั่นเองนะคะ And I was so mad at her. ที่ลิซ่าพูดตรงนี้ก็เป็นคำที่น่าสนใจนะคะ I was so mad at her นะคะ mad อย่างเดียวเนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะคะแปลว่าโกรธโมโหบ้าอะไรมานี้เนี่ยส่วนถ้าหากว่าเรา mad ใครเราโกรธใครนะคะเราต้องใช้คู่กับ at เสมอนะคะเราจะใช้คำว่า I am mad on you I am mad on her ไม่ได้นะคะเราต้องใส่ว่า I am mad at you I am mad at her ฉันโมโหเธอนั่นเองนะคะ한번 진짜 상황이 진짜 심각했는데 I have to say 짜증나. It's you're so annoying. คำนี้ก็น่าสนใจอีกแล้วนะคะ You're so annoying เธอนี่มันน่ารำคาญมากๆคำว่า annoy เฉยๆเนี่ยค่ะเป็นคำกริยาค่ะแปลว่ารบกวนหรือว่าทำให้ใครสักคนรำคาญนะคะส่วนเวลาที่เราเติม ing ไปค่ะ annoying นะคะเป็นคำ adjective เนี่ยค่ะหรือคำคุณศัพท์ค่ะแปลว่าน่ารำคาญ You're so annoying เธอนี่มันน่ารำคาญจริง잠깐. This is the funniest story. Yeah, this is my favorite story. I have to say 짜증나, but Which means I'm so annoyed. Yeah, but I said 짜장면. Which is the food name. And then we were so angry at each other, but she said that, and then I laughed. It's just I was and then she laughed, and then we couldn't fight. Yeah, and so we were fine, and then we literally just walked out happy. Yeah. So 짜장면. ส่วนตัวแล้วนะคะแอดคิดว่าสตอรี่ของเธอทั้งสองคนนี่นะคะน่ารักมากๆเลยนะเพราะว่าจากที่ทะเลาะกันอยู่ดีๆนะกลายเป็นว่าขำกลิ้งกับคำพูดลิซ่าที่เธอพูดออกมาผิดนะคะแทนที่จะพูดว่าเธอมันน่ารำคาญกลายเป็นยายบะหมี่ดำซะงั้นนะคะเพราะว่าพูดผิดแท้ๆเลยนะเนี่ยก็เลยได้เป็นเพื่อนสนิทกันจนถึงตอนนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปในวันนี้นะอย่าดูเพื่อความเพลิดเพลินอย่างเดียวนะคะเราต้องเก็บเกี่ยวความรู้เอาไปใช้กันด้วยนะคะถือว่าได้ประโยชน์ไปหลายเด้งเลยนะส่วนวันนี้ค่ะแอดคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแต่ว่าอย่าลืมนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดกันด้วยนะคะ Thanks for watching I am Natasha from Choose to Shine channel